ครับสวัสดีครับผมไปนะครับ PK ก็วันนี้เราได้มาเกาะช้างครับผมตอนนี้แพขนานยนต์ได้ออกจากท่าเรียบร้อยแล้วมุ่งหน้าสู่เกาะช้างครับเกาะช้างอยู่ข้างหน้านี้เกาะช้างอยู่ข้างหน้านะครับแล้วตอนนี้ผู้โดยสารเต็มลำแล้วเต็มลำเรือเลยเต็มลำเรือมาใครอ่ะมาใคร1 2คนหรอบ้าไม่ใช่เรามากัน4 คนมากัน4 คนแล้ว4 คนนะครับนั่งอยู่ไหนก็ไม่รู้นั่งอยู่ไหนไม่รู้วันนี้ผมทรงใหม่กับต้อนรับไปเกาะช้างนะครับออกมาแล้วตอนนี้ออกมาแล้วกำลังไปข้างหน้านะครับกำลังไปข้างหน้าโอเคถ้าเกิดว่าถึงเกาะแล้วเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับบาย